ยบินหมื่นคำถามที่ยังกัดกินใจอยู่ว่าในตอนมีแรงทำไมไม่ทำไม่รู้มานั่งคิดดูโคตรเสียดายอยากจะไปยังที่ใดก็ต้องมารอใครต่อใครพร้อมอยากจะเดินทางไกลอย่างใจที่หมายปองก็ต้องมารอวันเวลาก็จนมารู้ซึ่งตัวมันก็เกินความฝันหมดไปแล้วพลังที่เราเคยมีอยู่แล้วในตอนมีแรงทำไมไม่ไปไม่รู้มานั่งคิดดูโคตรเสียดาย